สวัสดีครับตอนนี้นะครับมารีวิวนะครับชุดแม็กซีนะครับก็มีอะไรบ้างนะครับคันนี้ก็จบอยู่ที่ 35,500 นะครับผมคันนี้นะครับเน้นเป็นงานเดิมนะครับให้มากที่สุดนะครับมีอะไรบ้างนะครับก็เป็นลำโพงนะครับ 6.5 นะครับรุ่นนะครับ PK 6S นะครับผมตัวนี้ได้4ดอกนะครับแมสซีฟนะครับเป็นแบรนด์นำเข้านะครับผมตัวนี้นะครับแล้วก็แหลมนะครับเป็น4ตัวนะครับเหมือนกันนะครับรุ่น PK 6S เหมือนกันนะครับผมมันจะมาเป็นเซตมันนะครับตัวนี้เสียงจัดจ้านมากนะครับผมแล้วก็ปีนะครับเป็นปีแมสซีฟเหมือนกันนะครับก็เป็นปีเกตแบนนะครับเน้นรายละเอียดนะครับเสียงนะครับเสียงนุ่มฟังเพราะนะครับผมตัวนี้รายละเอียดดีมากนะครับแล้วก็ power นะครับชุด power นะครับก็เป็นของ AD อยู่นะครับของทางร้านนะครับโดดเด่นยัง AD อยู่นะครับขับเสียงกลางนะครับแล้วก็มีหูช้างนะครับหูซ้างนะครับอันนี้หูซ้างนะครับตัวนี้เป็นตัวตรงรุ่นนะครับถอดออกเปลี่ยนได้เลยนะครับตัวนี้ใส่แหลมนะครับเดี๋ยวผมติดตั้งเสร็จเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับตัวนี้เราไม่ได้เจาะแผงประตูนะครับเราเน้นเป็นงานเดิมให้มากที่สุดนะครับแล้วก็ power ขับซับนะครับยังเป็นตัวเด่นตัวดังของเราอยู่เหมือนเดิมนะครับก็เป็นตัวโมประกอบไทยนะครับ 2,500 วัตต์นะครับตอนนี้นะครับก็ขับซับนะครับ10 นิ้วนะครับ10 นิ้วนะครับเป็นของ Raptor นะครับตัวนี้นะครับสมัยล่าสุดที่เราทำมานะครับตอนนี้นะครับดูโครงสร้างของเขานะครับโดดเด่นมากนะครับได้คู่หนึ่งนะครับผมแล้วก็คันนี้นะครับมีหน้ากากนะครับหรือเปลี่ยนวิทยุนะครับเป็นจอย Android นะครับหน้ากากนะครับก็จอวิทยุนะครับเป็นจอย Android นะครับตัวนี้นะครับทั้งเซตนี้นะครับผมก็ 30,000 นะครับ 5,500 นะครับผมราคารับติดตั้งจบงานนะครับผมฝากบอกเลยรับประกันตลอดการใช้งานนะครับเสียตังค์แค่ครั้งเดียวพอนะครับปัญหานะครับเปลี่ยนให้ใหม่ฟรีนะครับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มีพังไหมพังนะครับผมแต่ผมบริการให้ก็คือเปลี่ยนใหม่ให้ฟรีนะครับเดี๋ยวฝากนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวรีวิวเสียงให้ดูครับโดดเด่นขนาดไหนนะครับขอบคุณมากต่อคลิปนะครับคันนี้ก็ได้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับเป็นชุดเสียงกลางแมสซีฟนะครับซับแรปเตอร์นะครับผมเป็นงานเดิมนะครับใส่แทนที่เดิมนะครับผมนะครับตู้เบสนะครับตู้หลังเบาะนะครับเป็นตู้ตีนะครับผมแล้วก็เสานะครับใส่เสาเอนะครับผมคันนี้นะครับเราจะรีวิวเสียงให้ดูนะครับรีวิวตามเสียงเลยนะครับผมตอนนี้รับประกันตลอดการใช้งานนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับนี่ร้านคาโปรเจกต์ประตูน้ำขอนแก่นแล้วก็ในช่องทางนะครับ YouTube RB Reborn นะครับแล้วก็นี่ร้านคาโปรเจกต์ประตูน้ำขอนแก่นนะครับซับสไครต์มาแล้วก็คอมเมนต์มานะครับผมขอบคุณมากครับ